สำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้ธรรมชาติของทะเลหรือว่าธรรมชาติของมหาสมุทรกับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์กันเพราะว่าธรรมชาติของทะเลกับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นั้นมีส่วนคล้ายคลึงกันอยู่มากทีเดียวโดยเฉพาะคลื่นที่เกิดขึ้นในทะเลคลื่นที่เกิดขึ้นในทะเลไม่ว่าจะเกิดขึ้นตรงหนึ่งตรงใดของทะเลก็จะม้วนตัวมาหาฝั่งแล้วก็มากระแทกฝั่งแตกสลายไปดับสลายไปในที่สุดไม่ต่างกันกับชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดตรงหนึ่งตรงใดของโลกไม่ว่าหญิงชายก็จะต้องม้วนตัวเข้ามากระแทกกับความตายแตกสลายไปก็คือเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเผชิญกับความชราความเจ็บความตายทุกครั้งไปสรุปแล้วเกิดกี่ครั้งก็ต้องตายทุกครั้งอันนี้คือส่วนคล้ายกันธรรมชาติของทะเลกับธรรมชาติของชีวิตมนุษย์อันนี้ก็เป็นคติเตือนใจสั้นๆจากสมนึกธรรมชาติอันดามันมนตรีขอให้สายธรรมพบกับความสวัสดีทุกๆท่าน